สวัสดีครับตอนนี้ผมกำลังพายเรือเล่นอยู่ในอ่างเก็บน้ำของออนไอทีวัลเล่นะครับบรรยากาศช่วงเย็นก็เป็นบรรยากาศที่ดีแล้วก็วิวค่อนข้างจะสวยงามมากนะครับวิวรอบข้างบรรยากาศดีมากครับเป็นการออกกำลังกายที่ดีมากเลยนะครับการพายเรือออนไอทีเนี่ยมีทั้งคนที่มาวิ่งออกกำลังกายขี่จักรยานเตะฟุตบอลก็พายเรือเป็นกิจกรรมที่ออนไอทีมีไว้สำหรับทุกท่านนะครับมาร่วมกันออกกำลังกายเพื่อสุขภาพแข็งแรงเป็นเบิกบานจะทำให้เราสามารถคิดอะไรได้อีกหลายอย่างมีปลาชุมมากเลยเป็นที่จุดให้อาหารปลาหนึ่งรอบก็เหนื่อยแล้วนะไฟไม่ต้องออกแรงเยอะครับไฟให้สม่ำเสมอเดี๋ยวมันก็จะไปข้างหน้าเราอยากจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ไม่ยากครับอยากจะเลี้ยวซ้ายนะครับก็พายขวาให้เยอะๆนะครับอยากจะเลี้ยวขวาก็พายซ้ายให้มีนะครับมันก็เลี้ยวของมันเอง